ให้เสียงภาษาไทยโดยฐานุดันเจ้าก็คือทายาทมังกรอมตะหรือทายาทของมังกรแห่งความอมตะเจ้ายนต์จันทรามังกรสีครามเรียกเมฆบันดาลฝนคอยปกป้องคุ้มครองพฤกษาหยาดทิพย์แต่กลับใช้วิชามังกรแปลงกายโดยภารการการก่อภัยสร้างบาปนั้นไม่สามารถให้อภัยได้เจ้าจะต้องรับโทษมหันต์ผลที่ตามมาฉันจะรับไว้เองฟานทีเลียถ้าคิดจะขวางฉันแล้วก็แค่นี้มันยังไม่พอหรอกมีแต่ช่องโหว่เงามังกรพร่างนภาทำลายคิดจะกลับมาเพื่อที่จะชดใช้เอาป่านี้เหรอฉันก็คือตัวฉันพระจันทร์เร้นโฉมมังกรฉลมพิภพนี่เจ้าคิดว่ายังมีทางเลือกอื่นหลงเหลืออยู่อีกงั้นเหรอไว้ฉันจะคอยรอดูแล้วกัน